ตลาดปลาไทเปเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครึ่งครับนี่คือมุมอาหารทะเลแบบสดๆยังเป็นๆอยู่เลยนะครับปูเกือบหนีบนิ้วเอานะครับมีหอยด้วยนะครับสารพัดสารพันมากเลยครับสดทั้งนั้นเลยครับส่วนมุมนี้เป็นมุมทานอาหารด้านในเลือกสั่งตามเมนูได้เลยอันนี้เป็นเซตนะครับสั่งมาซาซิมิหอยเป๋าฮื้ออร่อยมากกุ้งสดๆเลยนะครับยังมีย่างด้วยนะครับสารพัดสารพันจะเลือกกินครับอันนี้ไม่มีที่นั่งนะครับต้องยืนกินซูชิยืนกินซาซิมิไปนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นมุมสำหรับเลือกซื้อเป็นแพ็คไปทานซาซิมิอูนิและอีกมากมายเลือกไปทานที่บ้านหรือข้างนอกได้นะครับด้านนอกนั้นก็จะเป็นโซนสำหรับปิ้งย่างแล้วก็เป็นหม้อไฟด้วยนี่คือตลาดปลาไทเปครับ